ว้าวแม่น้ำใหญ่มากเลยว้าวแม่น้ำใหญ่มากเลยนี่แหละแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละแม่น้ำเจ้าพระยาที่เชียงใหม่ไม่มีแม่น้ำใหญ่แบบนี้เลยที่เชียงใหม่ไม่มีแม่น้ำใหญ่แบบนี้เลยวันนี้เราจะเที่ยวทางเรือกันทั้งวันวันนี้เราจะเที่ยวทางเรือกันทั้งวันตื่นเต้นจังไม่เคยนั่งเรือในกรุงเทพเลยตื่นเต้นจังไม่เคยนั่งเรือในกรุงเทพเลยก่อนอื่นไปไหว้พระที่วัดอรุณกันก่อนก่อนอื่นไปไหว้พระที่วัดอรุณกันก่อนพระปรางสูงมากสวยจังเลยพระปรางสูงมากสวยจังเลยคนไทยเรียกอีกชื่อว่าวัดแจ้งคนไทยเรียกอีกชื่อว่าวัดแจ้งแปลว่าอะไรหรอแปลว่าอะไรหรอแปลว่าสว่างเหมือนแสงตอนเช้าแปลว่าสว่างเหมือนแสงตอนเช้าเอ่ออะเศษกระเบื้องเรียงเป็นลายดอกไม้ด้วยเศษกระเบื้องเรียงเป็นลายดอกไม้ด้วยพระปรางประดับด้วยเศษเครื่องกระเบื้องจีนโบราณพระปรางประดับด้วยเศษเครื่องกระเบื้องจีนโบราณทำไมถึงเป็นของจีนล่ะทำไมถึงเป็นของจีนล่ะสมัยก่อนไทยกับจีนค้าขายกันทางเรือสมัยก่อนไทยกับจีนค้าขายกันทางเรือเรือสินค้าใส่ถ้วยชามกระเบื้องไว้ถ่วงท้องเรือกันเรือโคลงเคลงเรือสินค้าใส่ถ้วยชามกระเบื้องไว้ถ่วงท้องเรือกันเรือโคลงเคลงแล้วชิ้นที่แตกเขาเอาไปทิ้งไหมแล้วชิ้นที่แตกเขาเอาไปทิ้งไหมไม่ทิ้งช่างไทยเอามาประดับวัดจนสวยแบบนี้ไม่ทิ้งช่างไทยเอามาประดับวัดจนสวยแบบนี้เจ๋งมากของแตกกลายเป็นของสวยเจ๋งมากของแตกกลายเป็นของสวยยืนตรงนี้สิเดี๋ยวถ่ายรูปให้ยืนตรงนี้สิเดี๋ยวถ่ายรูปให้ขอบใจจ้าเอาให้เห็นพระปรางเต็มๆนะขอบใจจ้าเอาให้เห็นพระปรางเต็มๆนะต่อไปเรานั่งเรือข้ามฟากกันต่อไปเรานั่งเรือข้ามฟากกันท่าเรืออยู่ไหนหรอท่าเรืออยู่ไหนหรออยู่หน้าวัดเลยเดินแป๊บเดียวก็ถึงอยู่หน้าวัดเลยเดินแป๊บเดียวก็ถึงข้ามฟากคนละ5 บาทครับข้ามฟากคนละ5 บาทครับ2 คนค่ะ10 บาท2 คนค่ะ10 บาทเรือกำลังจะออกเชิญขึ้นเลยครับเรือกำลังจะออกเชิญขึ้นเลยครับระวังตอนก้าวขึ้นเรือนะระวังตอนก้าวขึ้นเรือนะเรือโคงเคลงนิดหน่อยขอจับราวก่อนเรือโคงเคลงนิดหน่อยขอจับราวก่อนลมริมน้ำเย็นสบายจังลมริมน้ำเย็นสบายจังมองกลับไปสิเห็นวัดอรุณเต็มๆเลยมองกลับไปสิเห็นวัดอรุณเต็มๆเลยมุมจากกลางแม่น้ำสวยกว่าอีกมุมจากกลางแม่น้ำสวยกว่าอีกถึงท่าเตียนแล้วแป๊บเดียวเองถึงท่าเตียนแล้วแป๊บเดียวเอง5 บาทเองถูกและเร็วมาก
5 บาทเอง ถูกและเร็วมาก เริ่มหิวแล้ว มีอะไรกินแถวนี้ไหม เริ่มหิวแล้ว มีอะไรกินแถวนี้ไหม ผ้าเตียนมีของกินเยอะ ลองข้าวเหนียวมะม่วงไหม ผ้าเตียนมีของกินเยอะ ลองข้าวเหนียวมะม่วงไหม ข้าวเหนียวมะม่วงกล่องละ80จ้าข้าวเหนียวมะม่วงกล่องละ80จ้า ขอ2 กล่องค่ะ ขอ2 กล่องค่ะ รับน้ำมะพร้าวด้วยไหมจ๊ะ ลูกละ40รับน้ำมะพร้าวด้วยไหมจ๊ะ ลูกละ40เอา2 ลูกค่ะ เอา2 ลูกค่ะ ทั้งหมด240บาทจ้ะทั้งหมด240บาทจ้ะ มะม่วงหวานมาก อร่อยสุดๆ มะม่วงหวานมาก อร่อยสุด Why? Chola berry coil him the row. Swaldo not a mere full with train keem tine here per shill. Iden ferber talpstum. Nat winky play soim side you. ๆ เดี๋ยวเราไปต่อยังไงเหรอ เดี๋ยวเราไปต่อยังไงเหรอ นั่งเรือด่วนเจ้าพระยาไปทางใต้ นั่งเรือด่วนเจ้าพระยาไปทางใต้ เรือด่วนมีหลายแบบไหม เรือด่วนมีหลายแบบไหม ดูสีธงที่หัวเรือนะ ดูสีธงที่หัวเรือนะธงส้มจอดเกือบทุกท่า16 บาทตลอดสายธงส้มจอดเกือบทุกท่า16 บาทตลอดสาย แล้วเรือสีฟ้าลำใหญ่นั่นล่ะ แล้วเรือสีฟ้าลำใหญ่นั่นล่ะ เรือท่องเที่ยวแพงกว่า แต่มีไกด์บรรยาย เรือท่องเที่ยวแพงกว่า แต่มีไกด์บรรยาย งั้นเอาธงส้มแหละตับคนท้องถิ่น งั้นเอาธงส้มแหละตับคนท้องถิ่น เรือมาแล้ว เตรียมตัวนะ เรือมาแล้ว เตรียมตัวนะ คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เก็บค่าโดยสารครับ ไปท่าไหนครับ เก็บค่าโดยสารครับ ไปท่าไหนครับ ท่าสาทร2 คนค่ะ ท่าสาทร2 คนค่ะ 32 บาทครับ 32 บาทครับ เสียงเขย่าเหรียญดังจัง น่ารักดี เสียงเขย่าเหรียญดังจัง น่ารักดี นั่นสัญญาณของกระเป๋าเรือ นั่นสัญญาณของกระเป๋าเรือ นั่งริมหน้าต่างได้ไหม อยากเห็นวิว นั่งริมหน้าต่างได้ไหม อยากเห็นวิว ได้ แต่บางทีน้ำกระเซ็นนะ ได้ แต่บางทีน้ำกระเซ็นนะ ไม่เป็นไร สนุกดี ไม่เป็นไร สนุกดี นั่นสะพานพุทธ สะพานเก่าแก่ของกรุงเทพ นั่นสะพานพุทธ สะพานเก่าแก่ของกรุงเทพ ฝั่งนั้นมีดอกไม้เต็มเลย ที่ไหนหรอ ฝั่งนั้นมีดอกไม้เต็มเลย ที่ไหนหรอ ปากคลองตลาด ตลาดดอกไม้ใหญ่ที่สุดในไทย ปากคลองตลาด ตลาดดอกไม้ใหญ่ที่สุดในไทย ตึกแถวเก่าๆ สวยคลาสสิกมาก ตึกแถวเก่าๆ สวยคลาสสิกมาก แถวตลาดน้อยเป็นชุมชนชาวจีนเก่าแก่ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แถวตลาดน้อยเป็นชุมชนชาวจีนเก่าแก่ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เรือลากจูงงำใหญ่นั่นขนอะไรหรอ เรือลากจูงงำใหญ่นั่นขนอะไรหรอ ขนทราย แม่น้ำนี้ยังใช้ขนส่งจริงๆอยู่ ขนทราย
แม่น้ำนี้ยังใช้ขนส่งจริงๆอยู่ แม่น้ำเจ้าพระยามีชีวิตจริงๆเลยนะ แม่น้ำเจ้าพระยามีชีวิตจริงๆเลยนะ ลงท่านี้ ท่าสาทร ลงท่านี้ ท่าสาทร แล้วไปกินข้าวเที่ยงที่ไหนต่อ แล้วไปกินข้าวเที่ยงที่ไหนต่อ เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ห้างริมน้ำฝั่งทนมีเรือรับส่งฟรี ห้างริมน้ำฝั่งทนมีเรือรับส่งฟรี ฟรีจริงเหรอ ฟรีจริงเหรอ จริง ห้างมีเรือของตัวเอง จริง ห้างมีเรือของตัวเอง กรุงเทพเดินทางด้วยเรือได้ทั้งวันจริงๆ กรุงเทพเดินทางด้วยเรือได้ทั้งวันจริงๆ Volkan kom der så framle. Mute mig för att du mig kupar. Om så kvart ju så. รับอะไรดีจ๊ะ รับอะไรดีจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือหมู2 ชามค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือหมู2 ชามค่ะ เส้นอะไรจ๊ะ เส้นอะไรจ๊ะ เส้นเล็กค่ะ ไม่เผ็ดนะคะ เส้นเล็กค่ะ ไม่เผ็ดนะคะ ทำไมเรียกก๋วยเตี๋ยวเรือหรอ ทำไมเรียกก๋วยเตี๋ยวเรือหรอ สมัยก่อนพ่อค้าพายเรือขายในคลอง สมัยก่อนพ่อค้าพายเรือขายในคลอง ชามเล็กเพราะขายบนเรือนี่เอง ชามเล็กเพราะขายบนเรือนี่เอง ใช่ กินหลายชามได้เลย ใช่ กินหลายชามได้เลย นั้นขอเพิ่มอีก2 ชามค่ะ นั้นขอเพิ่มอีก2 ชามค่ะ เหมาเรือหางยาวไหมครับ ชั่วโมงละ1,000 บาท เหมาเรือหางยาวไหมครับ ชั่วโมงละ1,000 บาท ลดหน่อยได้ไหมคะลุง ลดหน่อยได้ไหมคะลุง 800 ก็แล้วกัน พาเข้าคลองบางหลวง 800 ก็แล้วกัน พาเข้าคลองบางหลวง ในคลองเงียบสงบจัง คนละฟิลกับแม่น้ำเลย ในคลองเงียบสงบจัง คนละฟิลกับแม่น้ำเลย สมัยก่อนกรุงเทพถูกเรียกว่าเวนิสตะวันออก สมัยก่อนกรุงเทพถูกเรียกว่าเวนิสตะวันออก บ้านไม้ริมคลองยังมีคนอยู่จริงๆด้วย บ้านไม้ริมคลองยังมีคนอยู่จริงๆด้วย ตรงหน้าวัดมีปลาสวายเยอะให้อาหารได้ ตรงหน้าวัดมีปลาสวายเยอะให้อาหารได้ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ นุงคะ ขอแวะบ้านศิลปินหน่อยได้ไหมคะ นุงคะ ขอแวะบ้านศิลปินหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยครับ วันนี้มีแสดงหุ่นละครเล็กพอดี ได้เลยครับ วันนี้มีแสดงหุ่นละครเล็กพอดี หุ่นละครเล็กคืออะไรเหรอ หุ่นละครเล็กคืออะไรเหรอ หุ่นโบราณของไทย ใช้คนเชิด3 คนต่อหุ่น1 ตัว หุ่นโบราณของไทย ใช้คนเชิด3 คนต่อหุ่น1 ตัว 3 คนเชิดตัวเดียวเหรอ น่าทึ่งมาก 3 คนเชิดตัวเดียวเหรอ น่าทึ่งมาก
ดูสิหุ่นขยับเหมือนมีชีวิตจริงๆ ดูสิหุ่นขยับเหมือนมีชีวิตจริงๆ บ้านไม้หลังนี้อายุกว่า 200 ปีแล้วนะ บ้านไม้หลังนี้อายุกว่า 200 ปีแล้วนะ วันนี้ได้เห็นวิถีชีวิตริมน้ำของจริง วันนี้ได้เห็นวิถีชีวิตริมน้ำของจริง ช่วงเย็นน้ำขึ้น เรือโคลงเคลงหน่อยนะครับ ช่วงเย็นน้ำขึ้น เรือโคลงเคลงหน่อยนะครับ น้ำขึ้นน้ำลงวันละ2 ครั้งใช่ไหมคะ น้ำขึ้นน้ำลงวันละ2 ครั้งใช่ไหมคะ ใช่ครับ คนขับเรือต้องดูน้ำทุกวัน ใช่ครับ คนขับเรือต้องดูน้ำทุกวัน ระวังตอนก้าวลงจากเรือนะ ถ้าเรือลื่น ระวังตอนก้าวลงจากเรือนะ ถ้าเรือลื่น ขอบคุณลุงตีมากนะคะ สนุกมากเลย ขอบคุณลุงตีมากนะคะ สนุกมากเลย ยินดีครับ เที่ยวให้สนุกนะครับ ยินดีครับ เที่ยวให้สนุกนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกพอดี พระอาทิตย์กำลังตกพอดี วัดอรุณตอนเย็นเป็นสีทองเลย วัดอรุณตอนเย็นเป็นสีทองเลย วันนี้นั่งเรือครบทุกแบบเลยนะ วันนี้นั่งเรือครบทุกแบบเลยนะ เรือข้ามฟาก เรือด่วน เรือฟรี เรือหางยาว เรือข้ามฟาก เรือด่วน เรือฟรี เรือหางยาว เป็นไง กรุงเทพไม่ได้มีแค่รถติดใช่ไหม เป็นไง กรุงเทพไม่ได้มีแค่รถติดใช่ไหม ใช่เลย ชอบกรุงเทพขึ้นเยอะเลย ใช่เลย ชอบกรุงเทพขึ้นเยอะเลย พรุ่งนี้พาไปนั่งตุกๆรอบเมืองเก่า พรุ่งนี้พาไปนั่งตุกๆรอบเมืองเก่า จริงเหรอ อยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆเลย จริงเหรอ อยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆเลย